คนที่กู้เอกราชให้ไทยในวิกฤตรศ.112คือกษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้วกว่า 40 ปี นี่ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติแต่เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์รัชกาลที่ 3 ทรงเก็บสะสมเหรียญเงินเม็กซิโกใส่ถุงแดงไว้และสั่งเสียก่อนสวรรคตว่าวันหน้าจะต้องเอาเงินนี้ไว้ไถ่บ้านไถ่เมืองและเมื่อฝรั่งเศสยื่นคำขาดเรียกค่าปรับ3 ล้านฟรังก์เงินถุงแดงก้อนนั้นคือปาฏิหาริย์สุดท้ายที่ช่วยเราไว้ทันเวลาเงินถุงแดงในวันนั้นจึงไม่ใช่แค่เงินธรรมดาเพราะมันได้ซื้ออนาคตให้สยามยังคงเป็นไทยได้มาจนถึงทุกวันนี้แต่หลายคนอาจไม่เคยรู้